มาแล้วครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือมาร์คสไลเดอร์ริวคิเลยนะตามปกเลยนะตอนนี้ขออยู่อย่างเดียวนะอย่าเป็นตัวซีเคร็ตนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบตัวใสอ่ะเนี่ยมันใสมันไม่ค่อยสวยอ่ะเอาแบบเนี้ยแบบปกติอ่ะจะสวยกว่านะมาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเราจะได้ตัวปกติหรือเปล่าขอเป็นปกตินะไม่เอาตัวผิดปกติ นี่ตัวนี้ก็จะไม่มีมอไซค์นะแต่ว่าจะเป็นมังกรนะมาร์คไรเดอร์ยูคิมันก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับไอตัวเครื่องย้ายมิติอะนะมันจะเป็นรถนั่งคล้ายๆไทม์แมชชีนซะมากกว่านะมันไม่ใช่รถมอไซค์มันเหมือนกับเป็นที่นั่งนอนนะตัวนี้เขาก็เลยเด่นๆก็คือตัวมังกรเนี่ยแหละมาอันนี้เราจะรู้ไหมว่าเราได้ตัวพิเศษหรือตัวธรรมดาวะอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการประกอบนะก็จะเป็นสมุดเลยนะนี่ประมาณนี้ไปดูดิโอ้ยแบบของนี่แบบอย่างเยอะอะมาการ์ดอันนี้นี่เป็นการ์ดธรรมดาหรือตัวพิเศษวะเนี่ยดูไม่ออกนะฮะ น่าจะธรรมดานะถ้าเป็นตัวพิเศษต้องเป็นตัวใสนะแต่นี่เป็นตัวธรรมดาน่าจะธรรมดาแหละโอ้โหจะดูการ์ดก่อนครับการ์ดอย่างสวยครับโอ้โหเนี่ยพอมันมีมังกรล้อมรอบนี่โคตรเท่เลยนะสำหรับมาร์คเซเดอร์ริวคีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในยุคเอเซนะสำหรับลายคิเพเซโลอันนี้นี่รู้สึกจะมีเฮเซนี่2ตัวนะมีเลวะยุคใหม่ตัวหนึ่งแล้วก็ยุคโชวะยุคอดีตตัวหนึ่งนะอ๋อนี่ประมาณนี้นะมาเดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่า
โอ้โหประกอบเสร็จแล้วครับเราก็จะได้เจ้ามาร์คเซอร์ริวคิมาครับโอ้โหทำไมมันเท่อย่างนี้วะเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับในส่วนของหัวกันก่อนดีกว่าครับจุดขยับในส่วนของหัวก็จะมีบอลจอยบนแล้วก็ล่างนะก็ตรงหัวแล้วก็ตรงใต้คอนะครับพอเป็นบอลจอยนะมันก็ทำให้หมุนหัวได้อย่างอิสระเสรีเลยนะนี่จะโยกซ้ายโยกขวาเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดนะแล้วก็สามารถที่จะก้มได้ขนาดนี้เลยนะแล้วก็เงยได้นะโอ้โหเรียกอย่างเยอะนะจุดขยับตรงช่วงหน้าอกก็จะเป็นบอลจอยนะสามารถที่จะหมุนได้ขนาดนี้เลยนะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้นะไม่มีปัญหานะแล้วตรงเอวเราก็จะเป็นบอลจอยเหมือนกันนะครับมันก็เลยหมุนได้นี่เลยแล้วเข็มขัดมันล็อกกับไอ้ตรงช่วงท้องด้านล่างนะทำให้เข็มขัดเนี่ยสามารถที่จะหมุนไปรอบๆตามเราได้ด้วยนะโอ้โหโคตรดีอ่ะเพราะปกติหลายค่ายนี่มักจะทำเข็มขัดเนี่ยมาติดอยู่ตรงไอ้ตรงช่วงสะโพกนะมันเลยเวลาเราหมุนตัวเนี่ยเข็มขัดจะไม่ไปตามนะแต่อันเนี้ยมันเอามาวัดรัดไว้ตรงนี้เลยอ่ะตรงท้องเลยอ่ะมันก็เลยแบบหมุนตามเราด้วยเช่นกันนะอย่างนี้เลยโอ้โหถือว่าถามว่าดีไหมก็แปลกดีนะแต่ว่าก็โคตรเท่อ่ะแล้วก็สามารถที่จะก้มได้ประมาณนึงเลยนะก็เงยได้โอ้โหดูดิก็เยอะอยู่นะฮะแล้วถ้าเกิดไม่พอใจนะสามารถยืดได้นะแบบนี้เลยข้อดีของค่ายคิเปคือเราสามารถที่จะยืดตัวลำตัวได้อีกนิดนึงนะเพื่อที่จะก้มได้มากกว่าเดิมแล้วก็เงยได้มากขึ้นนะแบบนี้เลยนี่เอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้นะโคตรดีอ่ะจุดขยับของค่ายคิเปถือว่าทำออกมาเล่นได้ง่ายแล้วก็สนุกมากเลยนะเดี๋ยวมาดูจุดขยับตรงหัวไหล่กันครับหัวไหล่ก็สามารถที่จะยกขึ้นได้นะอิสระเลยนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวริวคิมันไม่มีหัวไหล่ให้ติดนะแล้วก็สามารถที่จะยกด้านข้างได้ขนาดนี้โอ้โหแล้วก็มีบัตเตอร์ไฟจอยนับตรงนี้เลยนี่ยืดเข้ายืดหดได้สามารถผลักไปข้างหลังได้นะนี่นิดนึงแล้วก็เป็นบัตเตอร์ไฟจอยแบบย่อมๆมาได้ข้างหน้านี่เฮ้ยเยอะเลยนะเว้ยมาถึงตรงกลางเลยอ่ะนี่เนี่ยแล้วก็ตรงนี้นี่ก็สามารถที่จะหมุนได้นะมันเหมือนเป็นเกาะที่มารัดตรงต้นแขนอะเนี่ยตรงเนี้ยมันหมุนได้นี่เนี่ยแล้วส่วนต้นแขนตัวนี้ก็หมุนได้เช่นกันนะครับแล้วก็ตรงต้นแขนตรงนี้สามารถหมุนได้360องศาเลยนะโอ้โหเนี่ยแล้วก็มีข้อพับก็จะเป็นดับเบิลจอยนะ1 2เป็นไงล่ะงอได้อย่างสุดอ่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นข้อมือนี่นะก็สามารถที่จะหมุนได้นะครับนี่แบบนี้เลยเป็นบอลจอยเหมือนกันนะขึ้นลงได้เป็นได้ทั้งสองข้างเลยนะแต่ว่าข้างนี้นี่คือมันต้องจับไอ้เนี่ยหัวมังกรตรงนี้เป็นที่ใส่การ์ดนะเป็นเบราว์เซอร์หรืออะไรสักอย่างแล้วจุดขยับตรงขานะสามารถที่จะนี่เลื่อนขึ้นลงได้นะเพื่อเปิดระยะให้ขานี่ฉีกไปได้ข้างได้ขนาดนี้เลยโอ้โหดูดิเตะอย่างเยอะแล้วก็ไปด้านหลังได้อิสระไม่มีกระโปรงให้ติดแล้วก็เตะไปข้างหน้านี่ประมาณนี้เลยโอ้โหแล้วก็เป็นดับเบิลจอยนะครับตรงช่วงหัวเข่าพับได้สุดประมาณนี้เป็นไงล่ะตีเข่าสวยแล้วตรงช่วงต้นขาตรงนี้ครับสามารถจะหมุนได้ถึง360เลยนะดูดิ เพราะการมีตรงนี้เนี่ยอาจจะดูไม่สมจริงนะแต่ว่ามันทำให้การขยับเนี่ยการพับขาไปในทิศทางต่างๆได้โคตรง่ายนะมันทำให้บอดี้คีปเพย์นี่ถือว่าเล่นได้สนุกเอาเรื่องเลยอ่ะเนี่ยแล้วช่วงข้อเท้านะก็เป็นบอลจอยนะสามารถที่จะหมุนได้โดยรอบหักซ้ายหักขวาก็ได้นะนี่ถือว่าจุดขยับประมาณนี้นี่ทำให้การเล่นมินิแอคชั่นฟิกเกอร์เป็นอะไรที่โคตรจะสนุกเลยนะนี่เดี๋ยวเรามาดูเจ้าริวคิของค่ายคิเพย์โดยละเอียดกันดีกว่าครับโอ้โหบอกเลยนะมันโคตรสวยมากเลยอ่ะผมมีฟิกเกอร์ไลท์สแตนดาร์ดของริวคินะโอ้โหผมว่ามันคุณภาพมันพอๆกันเลยอ่ะเพียงแต่ว่าตัวนี้มันเป็นมินิแอคชั่นฟิกเกอร์นะซึ่งจะตัวเล็กกว่านะแต่ว่าเขาจำลองดีเทลรายละเอียดดูดิตรงส่วนหัวมีมังกรโอ้โหโคตรสวยอ่ะเนี่ยแล้วไม่ต้องใช้สติกเกอร์นะนี่เขาก็เพ้นมาให้นะสีทองอ่อนๆเนี่ยเหลืองอ่อนๆน่าจะอ่อนไปบอกว่า แต่ก็ออกมาดูสวยนะถ้าอยากจะให้สีเข้มเดี๋ยวค่อยไปแต้มเพิ่มได้นะนี่โดยรวมทั้งหมดนี่คือไม่มีสติกเกอร์นะทรงสีมาตัดกันครบเนี่ยมีลายเนี่ยเดินลายมาให้ด้วยนะเป็นลายดำๆแล้วดูรายละเอียดตรงเข็มขัดนะโอ้โหดูดิ
มันไม่ใช่สติกเกอร์ด้วยนะคือเขาเพ้นมาให้แล้วอะโอ้โหโคตรคมอะแล้วก็ชัดเจนด้วยนะเป็นรูปหัวมังกรอะสวยงามมากเลยอะดูแล้วตรงริวคีก็จะมีตรงปลอกแขนมันนะเป็นหัวมังกรนะดูดิแล้วก็จับสวยมากนะถึงแม้ว่ามันจะเลื่อนเปิดปิดการ์ดไม่ได้นะแต่ว่ามันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยอะอือหือเนี่ยดูลายตรงขามันก่อนนะครับนี่เขาเพ้นลายมาให้สวยงามมากแล้วนี่คือด้านหลังครับอือหือดูด้านหลังเขาซะก่อนนะดูเขาทำรายละเอียดออกมาได้แบบผมถือว่าจำลองมาได้ค่อนข้างจะเหมือนแล้วอ่ะแล้วก็สวยมากเลยอ่ะดูดิโอ้โหส่วนบอดี้ของเจ้าตัวริวคิตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นบอดี้ของรุ่นเซโร่ที่เป็นรุ่นปรับปรุงแล้วนะเป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงมาก็จะเหมือนกับไอเวอร์ชั่นอุลตร้าแมนตัวเนี้ยนี่ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะของคีเพนะที่จะเป็นลายของอุลตร้าแมนนะซึ่งก็ใช้บอดี้ใหม่เหมือนกันนะซึ่งบอดี้ใหม่เนี่ยมันก็จะเนี่ยแบบเดียวกับบอดี้ของมาร์คไซเดอร์ริวคิเลยโอ้โหนี่ครับเพราะว่าไอ้บอดี้รุ่นใหม่เนี่ยมันจะทำให้มันจะดูสัดส่วนอะหน้าอกมันจะผายอะแล้วมันจะดูเท่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะถ้าเป็นบอดี้รุ่นเก่านี่หน้าอกมันจะแบบแคบๆนิดนึงอะแต่นี่มันจะแบบอกผายไหล่ผึ่งอะมันก็เลยทำให้ช่วงท้องเนี่ยมันดูค่อนข้างจะสวยงามนะดูดิเนี่ยมายืนวางโชว์ลิงๆกันนะผมว่าแม่งเอาเรื่องเลยอะโคตรสวยอะเนี่ยผมเลยค่อนข้างจะชอบมาร์คไซเดอร์ในลายของคีเพเลยอะเนี่ยมินิแอคชั่นฟิกเกอร์เป็นอะไรที่โคตรสวยมากเลยอะแล้วของค่ายคิเพนี่เขาก็จะมีมือมาให้นะซึ่งเจ้าตัวริวคินี่ถือว่ามีมือมาค่อนข้างจะน้อยนะเพราะว่ามันมีอยู่แค่3 คู่เองก็จะมีมือกำหมัดแบบนี้นะคู่หนึ่งแล้วก็มีมือจับอาวุธนะอีกคู่หนึ่งแบบนี้นะแล้วก็มีมือแบงเงี้ยมาอีกคู่หนึ่งนะก็ประมาณนี้นะ3 คู่ถือว่ามีค่อนข้างน้อยนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เป็นไฟนะแบบนี้เลยเวลาใช้ก็นี่น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ไฟไว้เสียบตรงแขนเนี่ยครับเนี่ยมันจะเป็นร่องตรงนี้นะก็เสียบยัดเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะวางไว้ประมาณเนี้ยมั้งเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วแต่เราจะดักนะเนี่ยโอ้โหดูดิเอฟเฟกต์มันก็จะเป็นแบบเป็นยางแข็งนะไม่ใช่แบบพลาสติกแข็งแต่เป็นยางแข็งทำให้โอกาสหักนี่ก็ยากอยู่นะแต่สำหรับไอ้ตรงส่วนตัวนี้นี่เอาไว้เสียบตรงขานะแต่ก่อนจะใช้นี่ต้องถอดขานะแล้วก็นี่ยัดรูเข้าไปแบบนี้นี่แค่นี้เราก็จะได้ท่าไรเดอร์คิกแล้วนะถ้าเราจะทำนะก็จะมีเปลวไฟโผล่ขึ้นมาโคตรเท่อะแล้วเจ้าตัวริวคินี่ก็จะมีฐานมานะนี่ฐานก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะก็จะมีแบบตาเป็นเข็มขัดเป็นกิมมิกเลยนะของค่ายคีเพเขาจะทำลักไซเดอร์แล้วจะมีหัวเข็มขัดมาวางไว้ตรงนี้นะโคตรเท่และที่สำคัญมันเล่นได้ด้วยว่ะอย่างเงี้ยมันจำลองการใส่การ์ดมาให้นะแบบนี้เวลาแปลงร่างนะแล้วก็เสียบการ์ดเข้าไปปึ๊บแล้วก็แปลงร่างนะก็จะกลายเป็นมาร์คไซเดอร์ริวคีนะถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาทำมาให้นะมันก็ดูดีมีลูกเล่นนะแล้วเขาก็จะมีที่ยืนมาให้นะคู่หนึ่งเนี่ยเป็นฐานตั้งนะไว้เสียบจริงตรงที่ขาเนี่ยทำให้ยืนได้มั่นคงนะคู่หนึ่งแล้วก็มีฐานค้ำมาให้นะ3 อันนะครับนี่เอาไว้เป็นค้ำเจ้าตัวมังกรนั่นเองนะครับโอ้โหเนี่ยมาให้มา3 อันเลยนะเพราะว่ามังกรนี่ก็คือเจ้าดักเรเดอร์นั่นเองนะครับโอ้โหดูครับโคตรจะสวยอ่ะแล้วก็ตัวมันแบบมันยาวมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเลยแล้วนี่คือความยาวของเจ้าดักเรเดอร์นะนี่คือไม้บรรทัดนะเนี่ยโอ้โหมันยาวกว่าไม้บรรทัดอีกนะครับ น่าจะราวๆเกือบ40 เซนได้นะเนี่ยประมาณนี้เลยนะยาวมากนะบอกเลยแล้วพอมายืนรวมๆกับเจ้าริวคีนะโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรเท่มากเลยอ่ะเนี่ยสำหรับเจ้าดักเลเตอร์นะแล้วเจ้าดักเลเตอร์นี่ก็สามารถที่จะอ้าปากได้นะเป็นไงล่ะขยับได้ทุกข้อเลยนะเนี่ยมันเป็นบอลจอยนะสามารถที่จะขยับหมุนได้ทุกข้อเลยนี่เนี่ยตรงช่วงพวกข้อเนี่ยมันจะขยับหมุนได้นะเนี่ยแบบนี้สามารถที่จะดัดเป็นรูปทรงต่างๆได้นะเนี่ยจะโค้งจะเว้าอะไรได้หมดเลยนะแล้วก็จะมีเนี่ยมือก็หมุนได้นะเป็นบอลจอย360เลยนะเนี่ยแบบนี้เป็นบอลจอย
แล้วก็มีตรงนี้นะกรงเล็บขยับได้ด้วยนะเว้ยไม่ธรรมดานี่มันจะมีขาอยู่นี่ครับ2 คู่นะนี่ประมาณนี้มีช่วงบนกับช่วงล่างแล้วก็มาสุดที่ปลายหางนะปลายหางก็จะเป็นอย่างนี้เป็นอาวุธนะเป็นดาบแดกซอสนะนี่โอ้โหโคตรเจ๋งอะสำหรับเจ้าตัว Deck Raider นี่มันก็แบบโอ้โหอย่างที่เห็นนะมันไม่ใช้สติกเกอร์เลยนะเนี่ยอันนี้ก็คือเขาเพ้นมาให้เลยนะบอกเลยโคตรดีอะแล้วสีมันก็จะเป็นสีแดงเมทัลลิกนะเงางามสะท้อนแสงสวยมากเลยนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นทองด้านนะแต่ถ้าใครอยากจะได้ทองแบบแวววาวก็ต้องไปทำเองนะแต่ประมาณนี้ผมว่าแม่งก็โคตรสวยแล้วอะเนี่ยแล้วดูตรงอาวุธของเจ้า Deck Raider นะก็คือแดกซอสนะนี่ดูดีเทลมันก่อนเนี่ยดีเทลดาบเขาพ่นมาครบ2 ด้านเลยนะดูดิโอ้โหนี่แต่ว่าข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมครับเขาพ่น2 ด้านก็จริงนะแต่ว่าด้านข้างนี่คือเรียบร้อยครับ มันก็จะเว้นอย่างนี้เลยนะเป็นทั้ง2 ข้างเลยนะผมว่าเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเวลามันพ่นนะมันจะพ่นอย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วมันก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะแล้วก็พ่นปุ๊บเสร็จด้านข้างเลยแหว่งเลย น่าจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะถ้าอยากจะให้มันสมบูรณ์นี่คือเราต้องไปลงสีเพิ่มนะอีกนิดนึงนะตรงด้านข้างนิดนึงนะมันก็จะได้สมบูรณ์นะแต่โดยรวมก็ถือว่าดีนะที่เขาทำมา2 ด้านนะด้านหน้าด้านหลังเพราะปกติมันจะพิมพ์ได้แค่ด้านเดียวเท่านั้นนะแต่นี่เขาทำมาถึง2 ด้านเลยทีเดียวครับโอ้ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับเจ้าตัว Deck Raider นะสมบูรณ์สวยงามโคตรเท่มาเดี๋ยวผมจะมาลองแบบประกอบแบบเป็นริวคิร่างแบบคอมพลีทเลยนะแบบใช้อาวุธทุกส่วนนะเราก็จะทำการนี่ของผมนี่จะเอาประมาณนี้นะดึงส่วนหัวเลยนะเพื่อจะเป็นหัวมังกรพ่นไฟนะแล้วก็มีดักชิลนี่แกะช่วงบริเวณขาออกมาเลยนะเนี่ยช่วงบริเวณขาออกมาเลยนะนี่แล้วก็ถอดหางเลยโอ้โหนี่ ตอนนี้ Deck Raider ผมก็จะเหลือแต่ก้างละอันนี้คือโล่ของริวคินะครับเวลาจะใส่นี่ก็แงะชิ้นนี้ออกมาอุ๊ยระวังหายด้วยอ่ะต่อไปแล้วก็เอา Deck Shield เนี่ยเสียบเข้าไปตรงรูนี้เลยปึ๊บนี่เราก็ได้โล่มังกร อย่างที่เห็นนะมันไม่ได้มีตัวล็อกอะไรเลยเนี่ยตรงเนี้ยทำให้เวลาใส่แดกชิลเนี่ยมันหลวมอย่างนี้เลยเนี่ยมันไม่ได้ล็อกเลยนะเนี่ยแค่นี้เองเราก็จะแก้ปัญหาด้วยการทากาวซีเมนต์ครับทากาวตรงขอบเนี่ยแล้วก็ประกบไปแล้วก็ประกบเข้าไปรอให้มันแห้งพอแห้งแล้วก็ประกอบเข้าไปแบบนี้นี่แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วโคตรเท่จะเอาไอ้หัวมังกรเนี่ยมาใส่ตรงแขนของริวคีนะเพื่อจะได้เป็นดากอนไฟเยอร์ท่าไม้ตายอีกอย่างหนึ่งของริวคีนะแต่เนื่องจากของคิเพมันไม่มีตัวที่เชื่อมกับแขนมาให้เปลี่ยนนะเลยทำให้ไม่สามารถใช้ท่านี้ได้นะแต่ผมจะประยุกต์ใช้โดยการใช้นี่ครับอันนี้คือเดือยของเซนเซย่าค่ายโบคีที่เขาเป็นเศษชิ้นส่วนเหลือมาให้นะโอ้โหเพียบเลยเนี่ยเป็นมาจากกล่องสุ่มของค่ายโบคีเซนเซย่ากาแล็กซี่เวอร์ชันนะครับเราก็มาเอาสักชิ้นหนึ่งนะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำการเหลาเดือยให้มันสั้นลงนะแล้วมันก็จะได้ประมาณเนี้ยเนี่ยผมเดาเหลาหมดเลยนะให้มันเหลือสั้นประมาณเนี้ยแล้วก็นี่เสียบที่แขนจื๊บแบบนี้เลยนะมันจะพอดีเป๊ะเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหอะไรมันช่างบังเอิญขนาดนี้เสร็จแล้วเจ้าหัวมังกรเนี่ยตามปกติมันก็ต้องมีตรงนี้ด้วยนะตรงคอมังกรเพื่อจะเสียบเข้าไปแต่ถ้าเสียบเข้าไปปุ๊บโอ้โหดูเด็กแขนแม่งจะโคตรจะยาวเลยอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมว่าของผมจะเอาประมาณแค่นี้พอถ้าอยากจะได้ท่าไม่ตายนะนี่เอาคอออกไปเลยแล้วก็เสียบแค่หัวนี่เห็นปะ
แค่นี้ก็จะพอดีเลยนะเป็นดราก้อนไฟเยอร์แบบโอ้โหสวยแล้วอะเนี่ยประมาณนี้แหละนี่เป็นไงล่ะแบบประยุกต์ของผม โคตรเท่อะตู้มาต่อไปก็จะเป็นการติดอาวุธให้กับริวคินะนี่เอามือจับอาวุธใส่เลยปึ๊บแดกซอสนี่แล้วก็แดกชิลก่อนจะใส่แดกชิลต้องถอดไอ้นี้ก่อนนะครับระวังหายด้วยแล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่งโอ้โหโคตรเท่อะดูดิเป็นไงครับครบสูตรครบองค์เป็นนักรบมังกรอย่างเฟี้ยวนี่ถ้าไม่พอใจก็เปลี่ยนได้นะครับอันนี้แล้วก็ใส่หัวมังกรเป็นไงเล่าโคตรเท่อะนี่สำหรับผมนี่คิดว่าเจ้ามาร์คไซเดอร์ริวคิของค่ายคีเพเนี่ยโอ้โหผมว่ามันจำลองออกมาได้ค่อนข้างจะดูดิโอ้โหนี่ผมติดอาวุธครบมือเลยนะโอ้โหแม่งโคตรเท่อะอย่างกับนักรบมังกรครับดูดิเมื่อก่อนนี้ผมรู้สึกว่าเห็นดีไซน์เจ้าริวคิแรกๆนี่ผมไม่ค่อยชอบนะเพราะว่าแต่ก่อนนี่ก่อนที่ยังไม่มีมาร์คไซเดอร์ริวคิเนี่ยมันจะเป็นพวกคาเมไรเดอร์ที่จะเป็นตากลมๆใสๆใช่ไหมแต่พอเจ้าริวคินี่มันเหมือนมีตารางมาพาดเงี้ยเหมือนกับเกาะหน้ากากในยุโรปอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มาร์คไซเดอร์เหรอวะแล้วมันก็ไม่มีเข่าด้วยนะมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเท่ตอนนั้นนะแต่พอมาดูตอนนี้สิครับ เป็นตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะดูดิแม่งโคตรสวยอะดูดิโอ้โหแล้วคีเพย์นี่เขาก็ทำเป็นกล่องสุ่มได้แบบโอ้โหมันเป็นมินิแอคชั่นฟิกเกอร์ที่บอกได้เลยว่ามันจะต้องมีเก็บเอาไว้บูชาเลยนะดูดิโอ้โหดูโทงดีเทลเนี่ยพอเราสามารถดัดแปลงให้มันคอสตอมแล้วก็สามารถติดเข้ากับไอ้เจ้าตัวริวคิได้นะมังกรแดกเลเดอร์เนี่ยพอติดได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทั้งที่เจ้าคิปเพนี่โอ้โหเสียดายนะทำไมคิปเพทำไมมันไม่คิดให้มันต่อให้หมดนะมันจะได้ดีกว่านี้นะไอ้นี่ผมต้องไปคอสตอมเองนะเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่โคตรจะคุ้มค่าแล้วก็สวยเกินราคาเลยนะโอ้โห